I'm not so annoying so แล้วทั้งหมดนั้นเรามาเล่นแมปทะเลทรายกันนะเป็นแบบที่จุดนี้จะไปจนภัยอยู่ดีๆนะฮะคนเดียวโอเคไปลุยกันเลยพอดีไม่ได้นัดกับเพื่อนเล่นไว้แต่ว่ามาเล่นคนเดียวก่อนลองก่อนกูแตกอีเบคอนนี่มันชั่วร้าย โอเคเราจะไปรถธรรมดาก่อนนะรถสีอะไรอีเบคอนพลัง เกมก็ต้องมองได้นะอีเบคอนกูบอกแล้วกูเก่งที่สุดในเซิร์ฟนี่เสือกอะไรเนี่ยหยุดนะอีเบคอนบูเซ่เอามาครีมค่ะมาได้แล้วเกมไปกันต่อครับกูขิดกับอีเบคอนมึงตาจ้ะอ๋ออีเบคอนอยู่นี่นะเราจะจับไปตอนที่ซ่อมรถเสร็จแล้วนะ